พื่อนนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้พามาตกปลาSeaBassครับที่หมาย3 ล้านวัตทรีนชอนครับหมายนี้มีไซส์ใหญ่ๆให้ได้ลุ้นอยู่ตลอดนะครับวันนี้ไม่รู้จะเจอตัวหรือเปล่าฝากติดตามผลงานด้วยนะครับทีมงานอินชอนครับครับตัวแล้วครับโอ้โหครับโอ้ครับโอ้สวยครับใส่สวยสวยครับครับอ๋อครับใสสวยเลยสุดยอดโอ้ดูแบบนี้ไม่มีหลุดครับ2-3เงี้ยงเต็มนี่โดนไงวะเนี่ยเขาได้ปลดไงเนี่ยตายอย่างนี้ปลดไม่ได้เลยครับเข้าเป็นไงนะสวยครับทำงานแล้วครับสวย
เต็มครับสีแดงใสสวยครับว้าวต้องโดนครับวันนี้ต้องโดนยากซะด้วยเอาก่อนคิมมาคิมก่อนคิมดีกว่า